มื่อโลกที่เปรียบเสมือนบ้านของเราทุกคนกำลังเสื่อมสลายลงไปทุกวันทั้งในเรื่องของชั้นบรรยากาศที่ถูกทำลายและทรัพยากรธรรมชาติทั้งหลายที่กำลังจะหมดลงไปนักวิทยาศาสตร์จึงได้มองหาดวงดาวใหม่ที่จะอพยพมนุษย์ไปอยู่บนนั้นและหนึ่งในจุดหมายปลายทางดังกล่าวก็คือซูเปอร์เอิร์ธซึ่งเรื่องราวของดวงดาวใหม่จะเป็นอย่างไรเชิญหาคำตอบได้ในซูเปอร์เอิร์ธโลกใหม่ของมนุษย์1. ซูเปอร์เอิร์ธคืออะไรซูเปอร์เอิร์ธเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่นอกระบบสุริยะมีลักษณะเป็นดาวเคราะห์หินและมีมวลมากกว่าโลกโดยอยู่ที่ประมาณ 1-10 เท่าของมวลโลกแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีมวลน้อยกว่าดาวเคราะห์แก๊สยักษ์ดังเช่นดาวพฤหัสบดีหรือดาวเสาร์รวมถึงดาวยูเรนัสและดาวเนปจูนที่เป็นดาวเคราะห์น้ำแข็งยักษ์ซูเปอร์เอิร์ธอาจจะเป็นดาวที่ประกอบไปด้วยแก๊สหรือหินหรือทั้งสองอย่างรวมกันก็ได้นอกจากนั้นการใช้คำว่าซูเปอร์เอิร์ธเรียกดวงดาวใดนั้นก็เป็นการกล่าวถึงเฉพาะในด้านของมวลเท่านั้นไม่ได้รวมความไปถึงว่าซูเปอร์เอิร์ธดวงนั้นๆจะต้องมีอุณหภูมิและสภาพบนผิวดาวที่เหมือนกับบนโลกและด้วยเหตุที่ในระบบสุริยะของเราไม่มีดาวที่เป็นซูเปอร์เอิร์ธเลยดังนั้นนักดาราศาสตร์จึงมีข้อมูลที่จำกัดเกี่ยวกับดาวในลักษณะเช่นนี้ 2. การค้นพบซูเปอร์เอิร์ธในช่วงเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมานี้นักดาราศาสตร์ได้ค้นพบซูเปอร์เอิร์ธเป็นจำนวนมากซึ่งก็มีลักษณะแตกต่างกันออกไปอยู่ในห้วงอวกาศแต่เมื่อวันที่ 31 มกราคม ปี 2024 ทางองค์การ NASA ก็ได้ออกมาเปิดเผยครับว่ามีการค้นพบซูเปอร์เอิร์ธที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลกมีมวลมากกว่าโลกแต่น้อยกว่าดาวเนปจูนโดยอยู่ห่างจากโลกเพียง 137 ปีแสงเท่านั้นโดยที่มีการตั้งชื่อดาวดวงนี้ด้วยรหัสว่า TOI 715b และมีวงโคจรรอบดาวฤกษ์ในระบบของมันในระยะที่เหมาะสมที่อาจจะเอื้อต่อสิ่งมีชีวิตในการอาศัยอยู่นอกจากนั้นในปี 2022 ก็มีการค้นพบซูเปอร์เอิร์ธที่มีชื่อเรียกว่า ROSS 508b ที่มีมวลมากกว่าโลก 4 เท่าและโคจรอยู่รอบดาวฤกษ์ของมันในทุกๆ 10.75 วันโดยที่พื้นผิวของดาวมีลักษณะที่อาจจะเป็นน้ำปรากฏอยู่แม้ว่าจะมีการค้นพบซูเปอร์เอิร์ธอยู่หลายดวงก็ตามแต่นักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชาต่างๆก็คงต้องร่วมมือกันค้นหาหนทางที่จะเดินทางไปยังซูเปอร์เอิร์ธได้อย่างปลอดภัยเพื่อไปสำรวจว่าสามารถอพยพประชากรโลกไปอยู่ที่ซูเปอร์เอิร์ธดวงนั้นๆได้จริงหรือไม่เนื่องจากที่พื้นผิวของซูเปอร์เอิร์ธบางดวงก็มีอุณหภูมิสูงมากจนกระทั่งสามารถทำให้โลหะกลายเป็นไอได้หรือบางดวงก็หนาวเย็นเกินไปจนกระทั่งสิ่งมีชีวิตไม่สามารถอาศัยอยู่ได้เช่นกัน 3. ลักษณะภูมิอากาศของซูเปอร์เอิร์ธดังที่ได้กล่าวไว้แล้วว่าตลอด30 ปีที่ผ่านมานี้นักดาราศาสตร์ได้ค้นพบซูเปอร์เอิร์ธอยู่เป็นจำนวนมากแต่การที่จะทำการสำรวจแบบเจาะลึกในดาวทุกดวงนั้นก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนดังนั้นนักดาราศาสตร์จึงได้เลือกที่จะสำรวจซูเปอร์เอิร์ธที่มีชื่อว่าซูเปอร์เอิร์ธ55 Cancri เนื่องจากว่าดาวดวงนี้อยู่ห่างจากโลกไปเพียง41 ปีแสงเท่านั้นโดยใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศ Spitzer ทำการสำรวจผลจากการที่นักดาราศาสตร์เฝ้าติดตามซูเปอร์เอิร์ธ55 Cancri อย่างใกล้ชิดก็พบว่าดาวดวงนี้ใช้เวลา18 ชั่วโมงในการโคจรรอบดาวฤกษ์ซึ่งก็หมายความว่าที่ด้านหนึ่งของซูเปอร์เอิร์ธดวงนี้จะมีความร้อนเนื่องจากเป็นเวลากลางวันส่วนอีกด้านหนึ่งนั้นจะมืดและเย็นกว่าซึ่งก็เหมือนกับที่โลกของเราโคจรรอบดวงอาทิตย์และหลังจากที่นักดาราศาสตร์เฝ้าติดตามซูเปอร์เอิร์ธ55 Cancri อยู่นานรวม80 ชั่วโมงพวกเขาก็พบกับข้อมูลอันน่าตกใจว่าทั้งสองด้านของดาวดวงนี้มีอุณหภูมิที่แตกต่างกันมากถึง 1,300 เคลวินหรือ 1,026.9 องศาเซลเซียสโดยด้านที่ร้อนที่สุดนั้นมีอุณหภูมิสูงถึง 2,700 เคลวินหรือ 2,426.9 องศาเซลเซียสส่วนอีกด้านที่เย็นกว่านั้นมีอุณหภูมิ 2,060 เคลวินหรือ 1,786.9 องศาเซลเซียสเมื่อนักดาราศาสตร์สรุปผลการเฝ้าติดตามซูเปอร์เอิร์ธ55 Cancri แล้วพวกเขาก็สามารถทำแผนที่อุณหภูมิของซูเปอร์เอิร์ธดวงแรกได้สำเร็จในปี 2016 ซึ่งเป็นระบบการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิบนซูเปอร์เอิร์ธ55 Cancri รวมถึงลักษณะการไหลของลาวาบนดาวดวงนี้ 4. ซูเปอร์เอิร์ธดวงต่างๆที่น่าสนใจดาวซูเปอร์เอิร์ธมีอยู่เป็นจำนวนมากแต่ก็มีอยู่4ดวงที่ถือได้ว่าใกล้โลกและอาจจะเอื้อต่อการอาศัยอยู่ของสิ่งมีชีวิตดังนี้ซูเปอร์เอิร์ธ LHS 1140b ซูเปอร์เอิร์ธดวงนี้เป็นดาวเคราะห์สีแดงอยู่ห่างจากโลกประมาณ40 ปีแสงซึ่งในทางดาราศาสตร์แล้วถือว่าเป็นระยะทางที่ค่อนข้างใกล้มีขนาดใหญ่กว่าโลก 1.4 เท่า
และมีมวลมากกว่าโลก7เท่าโคจรรอบดาวฤกษ์ที่เป็นดาวแคระแดงในกระจุกดาวซิตัสหรือกลุ่มดาวประวาฬซึ่งมีขนาดเล็กและอุณหภูมิต่ำกว่าดวงอาทิตย์มากดังนั้นแม้ว่าดาว LHS 1140b จะโคจรใกล้ดาวฤกษ์ดวงนี้มากกว่าที่โลกของเราโคจรใกล้ดวงอาทิตย์ก็ตามแต่ดาวนี้ก็ได้รับความร้อนเพียงครึ่งเดียวของความร้อนที่โลกได้รับจากดวงอาทิตย์นายเจสัน ดิทแมนซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำศูนย์ดาราศาสตร์ฟิสิกส์ฮาร์วาร์ดสมิธโซเนียนได้กล่าวว่าดาว LHS 1140b มีอายุประมาณ 5,000 ล้านปีซึ่งแม้ว่าจะยังไม่เก่ามากนักแต่หากบนดาวมีสิ่งมีชีวิตและน้ำแล้วมันก็เป็นระยะเวลาเพียงพอที่สิ่งมีชีวิตบนดาวดวงนั้นจะสามารถพัฒนาสติปัญญาขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งแล้ว Super Earth K2 18bซูเปอร์เอิร์ธดวงนี้อยู่ห่างจากโลก111ปีแสงค้นพบโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศเคปเลอร์ในปี2015โดยเหตุนี้จึงมีการใส่ตัวอักษร K ไว้ที่ชื่อของดาวเพื่อเป็นการระบุว่าซูเปอร์เอิร์ธดวงนี้ถูกค้นพบโดยกล้องโทรทัศน์ดังกล่าวเมื่อนักดาราศาสตร์ทำการศึกษาซูเปอร์เอิร์ธ K2 18b อย่างจริงจังแล้วก็พบว่ามันมีมวลมากกว่าโลกถึง8เท่าและมีการคาดการณ์กันว่าการที่ดวงดาวมีมวลมากขนาดนี้ก็อาจจะทำให้มันเป็นดาวเคราะห์น้ำแข็งที่ค่อนข้างแห้งแล้งเหมือนกับดาวเนปจูนแต่เมื่อนักดาราศาสตร์ทำการศึกษาต่อไปก็พบว่าที่พื้นผิวดาวน่าจะมีอุณหภูมิอยู่ระหว่าง-73 ถึง 46 องศาเซลเซียสนอกจากนั้นก็อาจจะมีไอน้ำระเหยอยู่ในชั้นบรรยากาศด้วยซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆก็จะเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะต่อการก่อเกิดชีวิตอย่างยิ่ง Super Earth GJ 357d Super Earth GJ 357d เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากระบบสุริยะ31ปีแสงโดยเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ในกลุ่มดาวไฮดราและถูกค้นพบในขณะที่องค์การ NASA กำลังดำเนินโครงการดาวเทียมสำรวจและค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะหรือ TESS ดาว GJ 357d โคจรอยู่รอบดาวฤกษ์ GJ 357โดยมีดาวเคราะห์ GJ 357b และ GJ 357c โคจรเป็นบริวารอยู่ด้วยซึ่งดาวฤกษ์ที่ดาวเคราะห์เหล่านี้โคจรเป็นบริวารอยู่นั้นมีอุณหภูมิน้อยกว่าดวงอาทิตย์ดังนั้น Super Earth GJ 357d ก็จะมีอุณหภูมิพื้นผิวที่ต่ำกว่าโลกด้วย Super Earth GJ 357d มีมวลมากกว่าโลกถึง 6.1 เท่าและตำแหน่งของดาวก็อยู่ห่างจากดาวฤกษ์ในระยะที่เหมาะสมต่อการก่อกำเนิดชีวิตแต่นักดาราศาสตร์ก็ยังไม่ทราบว่าบนดาวดวงนี้จะมีน้ำหรือไม่ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากต่อการดำรงชีวิตSuper Earth K2 288bb Super Earth K2 288bb ถูกค้นพบโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศเคปเลอร์เมื่อปี 2019 โดยอยู่ห่างจากโลก226ปีแสงอยู่ในกลุ่มดาววัวมีขนาดใหญ่มากกว่าโลก2เท่าดาวดวงนี้อยู่ในตำแหน่งที่เอื้อต่อการมีชีวิตและอาจจะมีแหล่งน้ำอยู่บนดาวด้วยแต่นักดาราศาสตร์ก็ยังไม่สามารถค้นพบแหล่งน้ำดังกล่าวได้เลยนักดาราศาสตร์จะสามารถค้นพบซูเปอร์เอิร์ธที่เหมาะจะเป็นโลกใบใหม่ของมนุษยชาติหรือไม่ก็ยังเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนดังนั้นสิ่งที่สมควรทำในตอนนี้ก็คือการช่วยกันดูแลโลกสีน้ำเงินของเราให้ดีที่สุดเพื่อที่เราจะได้อาศัยอยู่บนดวงดาวสีน้ำเงินอันสวยงามนี้ไปอีกนานแสนนาน